นมนะคะที่เป็นนมสดแล้วที่เราซื้อมาไอตัวเนี้ยตัวไขมันข้างหน้าเขาเนี่ยค่ะไขมันนมเนี่ยทำขนมปังอร่อยมากนะอย่าทิ้งเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะเริ่มจากนมค่ะนมครึ่งถ้วยตวงนะคะจะเป็นนมอุ่นก็ได้หรือว่านมอุณหภูมิห้องก็ได้มีนาใช้นมอุ่นนมจืดครึ่งถ้วยตวงไม่ชั่งนะคะอันนี้น้ำตาลทรายนะคะ2 ช้อนชายีสต์1 ช้อนชายีสต์เนี่ยนะคะมีนาใช้เป็น instant dry yeast ใครจะใช้เป็น active dry yeast ก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะคนช้อนคนสักเล็กน้อยคนให้น้ำตาลเขาละลายวันนี้เราไม่รอให้ยีสต์ขึ้นฟูนะคะต่อค่ะต่อด้วยเกลือนะคะวันนี้ทำเร็วนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวลูกชายตื่นมาแล้วไม่มีอะไรกินแล้วก็น้ำมันค่ะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละ1 ถ้วยตวงลงไปก่อนค่ะตัวเนี้ยมีนาจะทำแบบนุ่มๆแป้งเนี่ยค่ะใส่มากกว่าของมีนาก็ได้น้อยกว่าของมีนาก็ได้แต่ว่าขอแป้งเขาแบบออกมานุ่มๆเดี๋ยวเราจะนวดค่ะนวดนิดนึงเราไม่นวดเยอะนะคะเพราะว่านวดเยอะแล้วเราจะปวดแขนเลยค่ะเลยแป้งเราจะลวกแป้งให้เขาเข้ากันก่อนเนี่ยเข้ากันแล้วใช่ไหมคุณมีนายังไม่เข้าหรอกเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวที่ปาดแป้งนะคะไปซื้อกันมาที่ปาดแป้งช่วยเราได้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นปาดของออกจากอ่างรวบแป้งก็ได้เยอะช่วยได้เยอะค่ะมันจะทำให้แป้งไม่ติดมือตัวเนี้ยมันต้องใส่แป้งเพิ่มนะคะใช้แป้งเค้กได้ไหมใช้แป้งทำซาลาเปาได้ไหมใช้ได้แต่ว่ามีนาเนี่ยจะทำแบบบ้านๆเลยสไตล์แบบสไตล์จีนอะจีนแบบว่าเราดูสารคดีจีนแล้วที่เขาทำแบบบ้านๆเลยอะแบบนั้นแหละที่มีนาชอบมันได้อารมณ์ดีนะลองทำกันดูนะเราไม่จำเป็นจะต้องมีซาลาเปาขาวๆลูกโตๆเนื้อเด้งๆเอาแบบว่าบ้านๆอ่ะมันเป็นเสน่ห์นี่นะคะแป้งเราสามารถใส่ได้ถึง1 ถ้วยตวงครึ่งหรือไม่ถึงก็ได้ตัวนี้มีนายังไม่ถึงเห็นปะแป้งมีนาใช้1 ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/3 ถ้วยตวงเท่านั้นเองนี่คือยังไม่ถึง1 ถ้วยตวงครึ่งเอาแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะนวดนะคะให้เขาเข้ากันตัวนี้เป็นซาลาเปานมสดนะคะใครแพ้นมใช้น้ำเต้าหู้ได้ใช้กะทิได้ใช้น้ำเปล่าๆก็ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาทำไส้กันค่ะเดี๋ยวขอนวดแป้งก่อนเนี่ยนะคะแป้งก็จะได้นุ่มๆแบบนี้มีนาเอานุ่มๆแบบนี้แต่ว่าไม่เละไม่ติดมือเห็นไหมเสร็จแล้วค่ะเอาแค่นี้ค่ะเอาเนียนแค่นี้แล้วเราก็โรยแป้งอย่างที่บอกนะคะไม่จำเป็นต้องถึง1 ถ้วยตวงครึ่ง1 ถ้วยตวงก็ได้ถ้าเรานวดออกมาได้แบบนี้หรือ1 ถ้วยตวงเศษ1/4 ถ้วยตวงก็ได้มีนาใช้1 ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/3นะคะพักแป้งค่ะขึ้นเป็น2 เท่าแช่วุ้นเส้นค่ะมีนาใช้วุ้นเส้นตาต้นสนนะตาอะไรก็ได้40 กรัมแช่ไว้ก่อนแล้วที่เราจะใช้นะคะผักก็จะมีต้นหอมนะคะต้นหอมเดี๋ยวเรามาซอยนะคะกะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีแบบนี้แล้วก็มีแครอทเดี๋ยวเรามาทำกันนะแล้วก็มีเนื้อค่ะเนื้อบดหรือหมูบดหรือไก่บดก็ได้แล้วก็ตัวที่ขูดเนี่ยค่ะที่ปอกผลไม้อะทำแบบนี้เขาจะได้เป็นเส้นเล็กๆเราจะใช้มากเท่าไหร่ก็ได้คือมีนากะเอาอะค่ะมีนาทำแค่นี้เองเนี่ยเป็นเนี่ยง่ายๆค่ะเอาง่ายๆเลยใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ขอให้บางๆเป็นเม็ดเป็นแบบเป็นเส้นๆอะแบบนี้
นี่นะคะ ในนี้ก็จะมีกะหล่ำปีมีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็มีนี่วุ้นเส้นใครจะเอาไปผัดก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่ามีนาไม่ผัดมีนาจะทำเลยวุ้นเส้นใครจะไปแช่น้ำร้อนก่อนก็ได้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวก็คือถ้าใช้ไม่หมดเดี๋ยวจะไปห่อเป็นไส้ปอเปี๊ยะแทนเราก็จะใส่นี่เลยค่ะแล้วแต่เลยปรุงรสตามชอบอย่าถามว่าใส่อะไรบอกไม่ถูกมีนาก็ใส่เกลือพริกไทยนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นพวกซอสฝาเขียวนะคะที่ลูกชายทานเสร็จแล้วใส่เนื้อค่ะใส่เนื้อค่ะเนื้อบดลงไปใครจะใส่เป็นหมูบดก็ได้แล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันแป้งที่พักไว้นะคะเราก็โรยแป้งลงไปค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาแบ่งเป็นก้อนเล็กๆค่ะวันนี้ไม่ทำลูกใหญ่นะทำเป็นลูกเล็กๆคลึงมันยาวๆค่ะแล้วก็ตัดเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ลูกกี่กรัมไม่รู้แหละลูกเท่าผลมะนาวป้ามันกลมๆค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนเราก็จะคลึงแป้งนะคะคลึงให้ครบทุกแผ่นแหละใส่ไส้ทีเดียวไปเลยคลึงแบบแล้วก็จับจีบเขาค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมกระทะค่ะใส่น้ำมันนิดนึงแบบนี้ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะแล้วเราก็วางตัวซาลาเปาของเราเนี่ยนะคะลงไปเว้นระยะนิดนึงเราจะเติมน้ำค่ะเติมน้ำลงไปนิดนึงประมาณครึ่งเซนเอาไปตั้งไฟอ่อนค่ะปิดฝาด้วยเป็นไฟอ่อนนะคะเราก็ตั้งไปเลยค่ะแบบนี้แล้วก็ปิดฝาค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็ตั้งแก๊สเนี่ยค่ะจนน้ำเขาหายไปเลยแบบนี้ประมาณ20 กว่านาทีค่ะร้อนเสร็จแล้วนะคะอาหารเรียบง่ายแต่ว่าอร่อยค่ะคนไกลบ้านก็แบบนี้ละค่ะลองดูนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าก็จะมีเมนูง่ายๆบ้านๆมาฝากอีกจ้าไปค่ะนี่ค่ะอร่อยมากนุ่มเหนียวแล้วก็ข้างในก็เป็นไส้แบบนี้ค่ะลองทานดูนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ